เอาว่าแล้วเอารักก็ต้องลืมต่อไปเราจะได้ก็ทางปัญหานี้เล่าอย่างที่ฟังสักเรื่องหนึ่งเนาะคนว่าระหว่างหมอกับวิศวะนี่ไปเก่งกว่ากันตรงไหนมันมีวิศวกรคนหนึ่งตกงานมาเมื่อละก็เลยตัดสินใจไปเปิดคลินิกน้อยโดยติดโฆษณาไว้ตั้งหน้าว่าค่ารักษา500 บาทแต่ค่ารักษาปะหายนี่มาเข้าไปเลย1,000 บาทหมอคนหนึ่งเนี่ยขับรถผ่านไปหันคลินิกเปิดใหม่ก็ได้หันป้ายโฆษณาแล้วคิดว่านี่มันคือโอกาสที่จะได้เงินด้วยนะโดยการแกล้งเป็นคนไข้หมอแต่แกล้งเป็นคนไข้ก็ถือว่าตัวเก่ามีความรู้ในวิชาชีพนี้ก็จะเป็นลองวิชามันดูพอคนไข้ปลอมนี่ก็บอกว่าหมอครับลิ้นผมมีปัญหามันขับรถอย่างไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะไอ้หมอปลอมคือวิศวกรนี่ก็บอกว่าคุณพยาบาลเอายาในกล่องที่ซาวอ่ะคือกับคนไข้กินคำ3 หยดเลยเหรอคนไข้หมออะไรที่เป็นหมอเต้เนี่ยก็ดื่มเข้าไปแล้วก็บอกว่าอันนี้มันน้ำมันเครื่องนี่นะนี่มันน้ำมันเครื่องเนี่ยไอ้หมอปลอมก็วิศวกรบอกว่าโอ้ยินดีด้วยครับลิ้นคุณเป็นปกติแล้วโอ้เก็บค่ารักษา500 บาทครับไอ้หมอแต่นี่เป็นคนไข้ก็ปีกไปด้วยความโกรธความเครียดนึกว่ามันจะลากแห่ง3-4 วันมันก็ปีกมาใหม่เพื่อจะแก้แค้นน่ะโอ้มันก็บอกว่าหมอครับหลงลืมจำยังไม่ได้สักอย่างเลยเมียก็จำไม่ได้มาน่ะอีกวิศวกรบอกว่าอ๋อคุณพยาบาลเอายาในกล่องที่ซาวคือคนไข้กินตัดน้ำมันเครื่องหมอสมองคุณเป็นปกติแล้วออกเก็บตังค์500 บาทครับค่ารักษาเรื่องไปบ้านเนาะเชียงไปบ้านไอ้หมอเต้ก็เตียวออกไปด้วยความโมโหว่านี่คือว่าจะใดเดียวเขาจะเอาคืนมันก็ได้ไงมันแย่งไปเป็นเดือนเลยกับนี่นะเดือนต่อมามันก็เลยตัดใจเข้าไปที่คลินิกแอมเตือนนึงนะมันก็บอกว่าหมอครับแต่ผมเนี่ยแย่แล้วคอยังบาหันสักอย่างอ่ะบาหันแทนหนังสือก็ไม่ได้แต่ผมกำลังจะบอดไม่กับคุณหมอเหรอหมอบอกว่าโอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับนะหมอว่านะหมอปอไม่นะเอามาสามารถรักษาโรคแต่ได้เยอะหมอจะคืนเงินชดเชยให้1,000 บาทตามสัญญานะครับนี่เหรอคนไข้อันหมอนั่นก็ไข้หัวในใจนะไข้หัวในใจมั้ยล่ะโอ้ไข้หัวแบบสะใจอ่ะไข้หัวในใจมันนะที่สามารถเอาชนะได้แต่พอได้เงินจากหมอปอไม่นะหมอวิศวกรนะก็แปลกใจแล้วก็อู้ว่าหมอครับอันนี้มันแบงค์ซาวนี่ครับหมอวิศวกรบอกว่าโอ้ยินดีด้วยครับแต่คุณเป็นปกติแล้วผมขอเก็บเงินค่า500 บาทครับโอ้ปูตีปูวิศวกรหัววิศวกรไปถึงไหนก็เอาหัวของการเจิงน่ะล็อกกับล็อกเหลือล็อกเหลือน่ะเนี่ยล็อกเป็นตาแหลมกะนี่ว่าตัวก็เป็นหมอแล้วจะนี่โดนวิศวกรทุบหมดทั้งมันเครื่องไว้2-3 เดือนแล้วแหละ
จะต่อไปจะถามแล้วประการเมืองนี้มาเสี่ยงเลยล่ะถามว่านายกคนใดตุ๊กที่สุดนายกในประเทศไทยนะตั้งแต่มโนประกรณ์นิติธาดามาเนาะนะครับก้อน6 4เนี่ยถามว่านายกคนใดตุ๊กที่สุดกอไก่คดสารสินกอควายกอไก่ขอไข่เปรมตินสุรานนท์กอควายชวนหลีกภัยนี่ก็ไปอยู่วัดนะจึงไว้นะครับงองูพญาพหลพลพยุหเสนาถามว่านายกคนใดตุนที่สุดตุ๊กที่สุดเปรมตินสุรานนท์ชวนหลีกภัยเสนาไปตุ๊กที่สุดหมายความว่าตุ๊กแบบมีสตางค์ ตุ๊กมีสตางค์เนี่ยนั่นก็คือเนี่ยก็คอควายเยอะเจ้านั่นเลยอยู่ไฟอ่ะชวนหลีกภัยเนาะยายพรคนอื่นจะไม่แหมยายพรเราชวนหลีกภัยเนาะออกเนี่ยครับมันเหตุตอบต่อไป053ตอบมา589เป็นหมอการวิศวกรน่ะชอบลวกเหมือนเท่าแหลมนะนมัสการครับครับผมเดินทานคำตอบสุดท้ายคือคุณชวนหลีกภัยครับน้าเลยครับเพราะเป็นนายที่ไม่ต้องการเงินครับน้าครับนมัสการครับครับผมยังไม่ได้รับรายงานนี่เนาะครับต้องดูหลักการนะครับเราจำเป็นต้องดูหลักการนะครับสารเลกีอย่าได้ดักไปเนี้ยเราโทรเข้ามาใหม่ครับเอาครับก็ขอใครอย่างระดับเกียร์ครับก็ขอไก่เปรมตินสุรานนท์เปรมนี่ครับเปรมเนาะเปรมแหละเปรมดูได้อยู่เสาเมื่อเสาโคนเนาะที่คนแอบจากคนเอนะบ้าน6 ต้นอ่ะมีรับเนอะตายก็กว้างหมดอ่ะทุกกว้างหมดอ่ะอีกสักเรื่องตอนนี้ต้องใช้นี่นะสมองฟอมันต้องไปเรียกกับมันทำมาคลายเครียดเหรอครับบางคนจัดนี่ค่ะเจ้าครับไปเนาะโอลีไปตามได้ให้ตัวเด็กกี้ก็ให้ฟังเพลงดักโชคสันส่วนหนึ่งก็จะเลยฟังมาน่าจะพีดมาข้าสู้กันเลยเนาะโคตรสารสีนี่ก็ปทอดตะกูสารสีก็โคกเลยตุกเสียงตีหรอเป็นตีนสูรโนนี่ก็มีประมาณเป็น500,000 กว่าล้านเนี่ยดูเกี่ยวข้องกับหลายอย่างเลยดูชวนหลีกภัยนี่ก็ทุกคนมองว่าเป็นคนสมรรถะเนาะสร้างภาพดีเนาะนุ่งตุกเก่านี่
แต่ก่อนสมัยสุรบดอ่ะในน้องปื้มมันเป็นละออนอยู่แล้วขอซื้อคอมพิวเตอร์แค่3,000อ่ะตอนนั้นอ่ะคอมพิวเตอร์ออกใหม่30,000เป็นนายกมันมีปัญญาซื้อให้ลูกนะเงินเดือนนายกก็หลายแสนอยู่เนาะแต่ในบัญชีธนาคารมีเงินฝากแค่5,000อ่ะก็หลายละมีรถไอ้เหรอเนี่ยมีรถไอ้รถที่เก่ารถอย่างที่เป็นรถที่เป็นสะสมรถเก่าอ่ะมีเป็นหลาย10 กัน3 กันนั่นน่ะดูเพราะฉะนั้นชวนหลีกภัยไม่ได้ตุกนะครับต้องไม่ได้ตุกคนที่ตุกที่สุดคือพญาพหลพลพยุหเสนาตอนที่ตายมีเงินแค่600 บาทอ่ะโอ้ยพ่อจะบอกเอาซากจังอ่ะเนี่ยนักแต่บอกเอาซากจังอ่ะโอ้สุดยอดแล้วเนาะเนี่ยคือคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดคนที่ประหยัดที่สุดคนที่ตุกที่สุดก็คือพระโหนพลพยุหเสนาเนี่ยบอกเอาซะอย่างโอ้สบายแล้วเนี่ยเพื่อนเลยได้ชื่อว่าเชษฐบุรุษประชาธิปไตยชื่อของฉายาเพื่อนนะเชษฐบุรุษประชาธิปไตยคือเป็นคนที่เอาซะอย่างมันมีศัตรูเป็นคนที่อะไรกันเป็นคนที่มีคนนับถือมีอย่างนักแต่ว่าเอาอย่างเนี้ยเป็นปัญหาก็ว่าบริวารบอกว่านักแต่คนนับถือนักอยู่แต่บอกมันมีบริวารลูกน้องนักเหมือนกับคนปอเขากายเนี่ยเป็นเชี่ยวชาญเนาะตกลงก็คือพญาพหลพยุหเสนาตายแล้วมีเงินแค่600 บาทโอ้สุดยอดอ่ะต่อไปก็ถามว่าต่อเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุข้อต่อมาเพชรพิษณุโลกหรือยอดเพชรราชสีมานี่เป็นชื่อของนักร้องคนใดเพชรพิษณุโลกยอดเพชรราชสีมาเป็นชื่อของนักร้องคนใดกอไก่จิรพันธ์วีรพงศ์ขอไก่เพชรโพธารามขอควายสีหนุ่มเชิญยิ้มงูระพินภูไทยจอจานยอดรักสลักใจจิรพันธ์เพชรสีหนุ่มระพินยอดรักเพชรพิษณุโลกยอดเพชรราชสีมาเป็นชื่อของนักร้องคนใดยาวนมัสการครับการตอบสุดท้ายคือสีหนุ่มครับหน้าตัวตลกครับหน้าครับนมัสการครับครับ1 ลายผ่านมารับสมุนแล้วก็ได้ละมาเลยยกพี่กรเนี่ยมันได้ยินสักคำเดินโอเคครับผมลามโพธารามเนาะครับผมนี่โพธารามเนาะครับพี่กรมาก่อนโทรเข้าเดี๋ยวว่ามาได้โทรเข้ามือถือน้องได้เนอะ29นะพี่ทองพี่ทองเอาไข่ต้องเอาเหมือนแม่พงอ่ะแม่พงเนาะโพธารามหวะเป็นโพธารามเนาะครับการกล้วยเนาะเป็นโพธารามพี่กรรับแล้วค่ะว่าพี่กองเงินด้วยฮัลโหลพี่คือโพธาราม3 คนแล้วก็โพธารามผมหลงรักคุณผู้หญิงชื่อน้อยเสียงหมดเลยนะพอดีว่าพรไอ้บินว่าเดี๋ยวจะเอาตังค์ให้นะหมาย40,000บอกซื้อเท่าไหร่นะ
วดตีมือหูดี เฮ้น่าด่า โอ้ไม่ดีว่ะโอ้เดี๋ยวว่าเอาจานให้นะหมายจริงมันเนี่ยเท่าไหร่นะเพื่อเป็นเพื่อเป็นน้าของไอ้นักเจ้านายเก่าผมเคยไปเอวที่โพสลามพวกนั้นที่ราชบุรีนะครับเคยไปเอวละ เจ้า ราชบุรี ตีนุ่มเชื่อนิ่มอ่ะ ครับ ดีนุ่มเชิญยิ้มเนาะนี่ไปครับ นุ่งนี่ยายพร นี่ไม่พอในพอเนาะ ครับ เกี่ยวย ายพร ครับ จอดเรือคอยเมฆสาวน้อยในตาสีโศกจีเนาะบนฝั่งน้ำพิษณุโลกมีไฮแฮมมีวันนี้เราจะเฉลยแล้วแหละ มีคนถูกเลย ยังมีคนถูกยังไง โอ้ยหนุ่ยจอมันหนุ่ยจอ เห็นมีโทรมาแล้วยังมีคนถูกแล้วง่ายๆแล้ว ดอก ไม่มีคนถูกนะไปยังไงวะ ยัง เดี๋ยว ความ มา มา ป่า ป่า ตัวแล้วออกไปได้ยังมีคนถูกเนี่ย ก็ไก่นี่ไผ่อ่ะ ก็ไก่จิรพันธ์วีรพงษ์ พอไข่เหรอ อ๋อไข่กับเพชรโพสลามไงงอคอควายกับสีนุ่มงองูละพินจอจานยอดรัก เอางองูนะงองูเนาะ ครับ พินภูไทยก็ไก่ เลย แล้ ละ ว ฮะ ก็ไก่ ก็ไก่จิรพันธ์เนาะครบแล้วพอละเนี่ยเลยเฉลยกันจิรพันธ์วีรพงษ์นี่ไม่ใช่เตี้ยจิรพันธ์วีรพงษ์นี่ไม่ใช่เตี้ยเพชรโพธารามก็ไม่ใช่ว่ามันบอกสีนุ่มก็ไม่ใช่ยอดรักสลักใจก็ไม่ใช่เนาะคนที่ใช่คือรักกินปูไทย เนี่ย งองูเพชรพิษณุโลกหรือว่ายอดเพชรราชสีมานี่ชื่อที่อยู่ในวงของอันปูสำเนียงม่วงทองครับไอ้ของเพชรพินเนี่ยอย่างนั้นชื่ออย่างก็ไปอยู่ฮั่นน่ะก็เลยไปอยู่อันนี้เดี๋ยวตัวครูสำเนียงม่วงทองน้องครูสำเนียงม่วงทองมาจีบเมียแล้วทีนะตีกันปากแตกแล้วออกเมียกล้าขยันแตะล่ะคำตอบคือระพินภูไทยเนาะภูไทยไงเนาะครับระพินภูไทย ช่วงผมมันเล่นข้องอก็งองล่ะต่อไปปีกมาการเมืองกันหน่อยรัฐบุรุษอาวุโสคนแรกคือใครรัฐบุรุษคนแรกของเมืองไทยคือใครกอไก่เปรมขอไข่ปรีดีพอควายสัญญางองูธานินรัฐบุรุษคนแรกของไทยคือใครเปรมปรีดีสัญญาธานินเสียตอบเปรมต่อเปรมไปสองคนเดิมก็ผมเอาขอใครเนาะครับคนมาไปจะตอบอย่างมาเลยเชิญความรู้รอบตัวเราเนี่ยครับผมครับ เอาข้อไหนการตัดสุดท้ายคือคุณปีดีครับพยอมครับน้องปีดีเนาะปีดีพยอมยกครับปีดีพยอมยกเอาให้ยาให้ยาสัญญาธรรมศักดิ์ครับผมสัญญาธรรมศักดิ์เนาะสัญญาธรรมศักดิ์เนาะสัญญาเนาะอันนี้ชอบข้อยกันโมตาครับข้อละข้อมเลยนี่คนข้อแล้วกันต้องภัยแฮมมาเชิญแล้วครับมาความรู้รอบตัวเราเนี่ยพ่อรู้รอบตัวเจ้าโอ้พ่อจะเกิดเลิกรายการแล้ว
อันนี้ไหวพี่กองพี่พร สอน จ้าฟังอยู่ โอเคเนาะเดี๋ยวจะเฉลย ข้อไหน ใน พี่ ในเมืองไทยเขานี่นะ ตอนอา มี ทีไหน ฮะ อาทีดี ต่อไปดีเนาะ ครับ ค่ะ ในเมืองไทยเขานี่นะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเนี่ยมีรัฐบุรุษอยู่สองท่าน ก็คือปรีดีพนมยงค์กับเปรมตินสุรานนท์ปรีดีนี่ได้รับการพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจากในหลวงรัชกาลที่ 8 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2488 เปรมนี่ได้รับพระราชทานโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นรัฐบุรุษวันที่ 29 สิงหาคม 2531 สมัยรัชกาลที่ 9คำตอบที่ถูกก็คือปรีดีพนมยงค์ ปรีดีพ หล น วง ม ประ ย ดิ ง ษ ค์ ฐ์มนูธรรมนะ รัฐบุรุษ อืมต่อไปเป็นเรื่องของนักร้องนักร้องที่มานัก ฟ ร้ อ อง ง ศรีวรนุชนี่ อยากจะถามว่าฟองศรีวรนุชนี่มาอยู่วงสุรพลปีใดมาเข้าอยู่วงสุรพลปีไหนวงสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยนะกอไก่2499ขอไข่2500คอควาย2502งองู2504ฟองศรีมาอยู่กับสุรพลปีไหนแต่ก่อนนี่ไปห้องเวทนายเขาดูว่าฟองศรีกับสุรพลนี่เป็นผัวเมียกันเป็นแฟนกันเหรอห้องเพลงชอบกันว่าอันนี้การเป็นกู้เขาต้องคนหุ่มคนติดแต่เจ้าว่าเป็นผัวเมียกันนะแค่เป็นแฟนกันนี่ไม่ได้นะเป็นคู่รักคู่จิ้นเนี่ยว่าเขาคู่จิ้นนี่เนาะมาหูก็บอกสุรพลพุ่นเป็นเปียแต่คือสีนุ่น มาตรการครับ ครับผม คำตอบสุดท้ายคือ 2,500 ครับเนาะครับท่านประธานครับ 2,500เนาะ 2,500 500หัวข้อไก่ ฮะ หัวข้อไก่ครับ ก็ใกล้เนาะ2499เนาะ ครับ ยอ2499 ครับ 2499กันเหมือนนี่เนาะไปจะ ครับ เดี๋ยวของสี่เก้าเก้า ครับก็3คนแล้วเนาะ ครับการคุยในการร้อง ปุ๊ระเบิดขวดเนาะ ลอง เจ้า ครับผม 2502 พี่ต้องเอา2 5 อันนี้ไหวพี่ตองเหรอ 2ครับ พี่ตองเนาะ ต้อง ตรงนี้ไหวต่อทำก็ พี่กรณ์มา พี่พรปัดซ่องถ้าโทรเข้าไม่ได้โทรเข้ามือถือของน้องก็ได้เนอะ มันเหลือข้ออย่างมาเดียวเนี่ยเหลือข้ออย่าง งองูเหลืององูครับ เอาปี งองูคอ 2504มี24992500 2502 2504 เอาข้อ504ก็แล้วกันเนาะ 04เนาะ งองู ต่อไปเฉลยฟองศรีวรนุชมาอยู่วงสุรพลเมื่อปี 2502ของเรายังไม่มีลุงนุ่ยเกิดหรือยังเกิดแล้วเนาะ ครับ 2502 โอ้ พี่ต้องถูกว่า พี่ต้องถูก ปลาโบงกินเรียบ ปะบงเจ้า พี่ต้องอยู่ปะบงเนาะต่อไปมีเยอะแยะมีเยอะแยะเลยคำตอบนี่นะวันนี้ก็มาดูความรู้รอบตัวเรานี่สอบพอๆนี่นะลองดูล่ะ ครับ เขาวิ่งเร็วราวเสือซีต้าพูดว่าเขาวิ่งเร็วราวเขาซีต้าจะเป็นโวหารใดคุณว่าเขาวิ่งเร็วนะครับหมายว่าลุงลุยวิ่งเร็ว
ตูดเสือซีต้าหรือว่าราวเสือซีต้าเนี่ยเพราะว่าจะเป็นโวหารแบบไหนครับกอไก่อุปมาขอไข่อุปไมยคอควายอธิพจน์งองูสัญลักษณ์อันนี้ภาษาไทยเนอะอุปมาอุปไมยอธิพจน์สัญลักษณ์อุปมามันมีอะไรดูเนี่ยเขาหูคำว่าราวเนี่ยคำว่าราวเนี่ยคืออย่างถ้าแปลคำว่าราวได้นี่ก็คือตอบได้ละอาจารย์สมัครตอบแล้วจะตอบว่าอะไรครับอุปมาเล็กกิ้งเอ้ยอันนี้เข้านักศึกษาชั้นปริญญาโทคนนี้ก็ได้นะเก่งเอ้ยเก่งเฮ้ยอุปมาเนาะเดี๋ยววันหน้าถ้ามีเวลาจะมาอธิบายเรื่องอุปมาอุปไมยอธิพจน์สัญลักษณ์นี่เนาะผมนี่เป็นครูสอนภาษาไทยนะแต่ก่อนต่อไปบอกจริงภาษาไทยนะวันกตัญญูแห่งชาตินี่เข้ามาอันนี้เนอะวันกตัญญูแห่งชาติในประเทศไทยตรงกับวันสำคัญวันใดทางพระพุทธศาสนาวันกตัญญูแห่งชาติในประเทศไทยตรงกับวันสำคัญใดทางพระพุทธศาสนากอไก่วิสาขบูชาขอไก่มาฆบูชางองูอาสาฬหบูชาแล้วจอคอควายอาสาฬหบูชาจององูวันเข้าพรรษาวันกตัญญูนี่นะตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันใดวิสาขมาฆอาสาฬเข้าวัษาตรงกับวันใดวันกตัญญูควรจะเป็นวันใดดีกว่ามาโอ้วันน่ะนมัสการครับผมคำตอบสุดท้ายคือวันวิสาขบูชาครับวิสาขเนาะมานมัสการครับเชิญจ้าพี่กรณ์จ้าพี่กรณ์เอาวันมาฆบูชาจ้าก็มาฆบูชาเนาะมาฆเนาะครับเอาวันอาสาฬหบูชาครับผมสาฬหเนาะครับให้ชมนักโฆษณาวันมาฆบูชาแต่สมัครเอามาฆแต่สมัครมาฆเหรอครับเจ้าเอาอาสาฬหบูชาสาฬหเนาะครับปาบงเนาะ700ปาบงนี่เนาะครับเปล่าปะทอนยืนงงเนี่ยครับผมมาฆบูชาเนาะโอเคเฉลยละเฉลยนั่นก็คือวันมาฆบูชาถูกต้องมาฆบูชาวันบูชาไปเรื่อยๆก่อนต่อไปนี่เขาต้องใจอันนี้ดีเนอะการกระทำใดถือว่าเป็นการปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพระพุทธศาสนาการกระทำใดถือว่าเป็นการปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพุทธศาสนาที่สำคัญเขาคือควรต้องรู้ว่าอุดมการณ์ของพุทธศาสนาคืออย่างกอไก่มีความอดทนบากบั่นทำงานอย่างไม่ย่อท้อขอไข่ฝึกสมาธิก่อนนอนทุกวันเพื่อชำระใจให้บริสุทธิ์ขอควายรับประทานอาหารทุกมื้อแต่พอประมาณไม่มากไม่น้อยเกินไปโภชเนมัตตัญญูตาเนาะครับงองูตัดสินใจลดละเลิกการดื่มสุราสูบบุหรี่และยาเสพติดทุกชนิด
โจจานตั้งใจไม่พูดหยาบคาย และไม่กล่าวร้ายต่อบุคคลอื่นอันใดเป็นอุดมการณ์อดทนฝึกสมาธิรับประทานอาหารพอประมาณตัดสินใจเลิกละอบายมุขตั้งใจไม่พูดคำหยาบไม่กล่าวร้ายต่อผู้อื่นอันใดที่เป็นปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพระพุทธศาสนามาเสียข้อใครมาละมาเจ้า เจ้า ต้องเอาข้อขอไข่ ต้องขอใครเนาะ เจ้า ขอใครมาแล้ว รถด้านเลิก มาตรการครับ ครับผม อันตัดสุดท้ายคืองดดื่มสุรายาเมาครับเล่นการพนันครับครับนมัสการครับ มามีแหมก็หมดยังตัวบงมาปลาซางมาเอาไห้มา เป็นโนเจ้า เอาเบอร์ที่ ครั ตา บ ม พี่ เอาข้อหนึ่ง เอาเนาะ เราจอจานพวกข้ามเดี๋ยวนี้ เอาข้อขอไข่ตัวเอง300ป่าปงนึก เฉลยวันนี้จะบอกว่าเป็นวิชาธรรมะเนาะวิชาธรรมะนี่เวลาเอาไปสอบนักธรรมเนี่ยอาจารย์สมัครจบนักธรรมเองไหมเนี่ย เจ้า จบนักธรรมเอกเนาะเวลาเราไปสอบเนี่ยวิชาธรรมะเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดเนื่องจากว่าขอให้เขียนแค่ไม่มีผิดไม่มีถูกเขาจะให้ค่าน้ำหมึกปากกาความจริงมันก็ใกล้เคียงหมดแล้วคะแนนตอบแล้วครับคะแนนคิดไปจากนั้นนะแต่ว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นวิชากว้างไงธรรมะคือธรรมชาติเราอาจจะประยุกต์กับเขาได้หมดแต่เอามาดูคำว่าอุดมการณ์อุดมการณ์ก็คือศีลสมาธิปัญญาก็คือการภาวนาเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อขอไข่จึงถูกที่สุดคือฝึกสมาธิก่อนนอนทุกวันเพื่อชำระใจบริสุทธิ์ผมมันมีสมาธิอยู่นะครับถ้าบอกว่ารักษาศีลอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนี่ยแต่นี่คือเพื่อฝึกสมาธิมันก็สมาธิเนี่ยมันเป็นการอบรมบ่มจิตใจเป็นขั้นสูงสุดเนาะเอาการสงบใดก็ถึงการรักษาศีลเนาะการรักษาศีลสงบใดก็ถึงการเจริญจิตภาวนาเพราะการจิตภาวนานี่เป็นอันนี้อันสูงสุดอุดมการณ์อันสูงสุดนี่ก็คือข้อขอไข่ปลาซางกับปลาบงปลาซางกับปลาบงปลาซาได้ไหมต่อไปก็ต่อมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานอันนี้ห้ามอาจารย์สมัครตอบอันนี้ห้ามตอบเนอะคือคนบ้านตอบคนที่เพิ่งอยู่ตลอดตอบอย่างเดียวเนอะก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าจะให้อะไรเป็นศาสดาแทนพระองค์จะให้อะไรเป็นศาสดาแทนพระองค์ขอไก่พระอานนท์ขอไข่พระสารีบุตรขอควายพระเจ้าพิมพิสารงองูพระธรรมและพระวินัยใครจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าอานนท์สารีบุตรพิมพิสารธรรมวินัยง่ายมากเลยเนอะข้อนี้นะใครจะตอบข้อใดวินัยธรรมวินัยอันนี้ไปเนี่ยโอ้กัน
อันวินัยแน่นอนที่สุด อ๋อนี่หลวงพ่อเหรอ ครับ ทำวินัยนะนานเจ็ดสี โอเคอันนี้มันง่ายที่สุดเนาะ พระตอบเองก็ไม่มีใครแย้งแล้วแหละ แม่นแล้ว เออ ตอนนั้นไม่ได้แล้ว อ่ะมันจะเลยได้เลยนี่นะต่อไปข้อต่อไปนี่เรามาถามเรื่องสงครามโลกป้อง สงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดลงด้วยสนธิสัญญาใดอย่างกัมพูชาเขานี่สู้เนี่ย ABC ของเขาเนี่ยเนาะถามว่าสงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดลงด้วยสนธิสัญญาใดกอไก่สนธิสัญญาเวียนนาขอไข่สนธิสัญญาเวสไซน์คอควายสนธิสัญญารายงองูสนธิสัญญาแคมป์เดวิดสงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดด้วยสัญญาใดสนธิสัญญาใดเวียนนาเวสไซน์รายแคมป์เดวิดนี่ให้อาจารย์สมัครตอบได้เลยนักศึกษาปริญญาโทว่าไงบ้างปริญญาเอกว่าไง ข้อสุดท้ายนะข้ององูเนี่ย งองูเนาะ งองูเนาะ เนาะ แล้วแป๊บนึงฮัลโหล สงครามโลกที่1เนี่ยหมีนั่นแหละไปหมดแล้วเนาะ ฮัลโหลพี่พันธุ์ นมัสการครับ ครับผม คำตอบ ฮัลโหล คือ พี่พันธุ์ ก็ใกล้สนธิสัญญาอะไรเวียนนายเนาะ เวียนนาเนี่ยครับเนาะตอนนมัสการ ครับครับกอไก่ พี่พันธุ์โทรเข้าเบอร์092กับพี่พันธุ์092 904 เว็บไซต์จ้ะ เอาเวสไซน์เนาะ ก่อนข้อกอไก่เนาะ ขอไข่ กอไก่เนาะครับ 092 004 6327พี่พันธุ์ ข้อควายอย่างนี้ไปเอาเลยครับวัดปะโลกก็ ครับบัฟฟาโลมีนะค พ รั ว บ กเนาะ วัดปะ เอา โลก พวกปลาพวกเนาะลากก็เลยเนาะเฉลยถามอาจารย์สมัครกันเนาะนักศึกษาปริญญาเอกเอาข้อไหน โอ้ เอาคอควาย เอาข้อควายเนาะ มาคอควาย เฉลยตัวที่สัญญาเวียนนานี่มัน1980มาเกี่ยวกันสัญญารายนี่เกี่ยวกับขนส่งมาเกี่ยวกันงองูแคมป์เดวิดนี่คนเกี่ยวกับอียิปต์อิสราเอลที่ถูกก็คือขอไข่ตัวที่สัญญาเวร์ไซน์เมื่อ28มิถุนายน1991เยอรมนีเนี่ยชดใช้ปฏิกรสงครามนั่นตอนนั้นน่ะที่ถูกก็คือสัญญาเวร์ไซน์วอโอแลงสไตน์เนี่ยคือข้อขอไข่สัญญาเวร์ไซน์ จะว่าตอบข้อไหนเมื่อกี้ ก็พี่ต้องถูกซึ่งไข่เนี่ยเกิดพี่ต้องถูก พี่ต้องเหรอ พี่ต้องถูกสัญญาเวร์ไซน์ พี่ต้องยังไม่เก่ง เก่งต่อไปอาจารย์สมัครเทศเทวทูตทั้ง4ไหมเคยเทศไหม เจ้า เทวทูตทั้ง4เคยเทศไหม เจ้า ถามว่าเทวทูตทั้ง4ได้แก่ข้อไหน
ได้แก่ข้อไหนกอไก่เกิดแก่เจ็บตายขอไข่เกิดแก่ชราตายคอควายแก่ตายนักบวชงองูแก่เจ็บตายนักบวช เข้าควายเข้านา ฟังใหม่เนอะเทวรูปทั้งสี่นะเกิดข้อกอไก่เกิดแก่เจ็บตายงอขอไข่เกิดแก่ชราตายไม่หมายว่าคนนี่หมายถึงคนนี่นะคอควายคนแก่คนตายนักบวชงองูคนแก่คนเจ็บคนตายนักบวชมาข้อไหนครับผม คำตัดสุดท้ายคือเกิดแก่เจ็บตายครับเนาะเป็นของเที่ยงครับเนาะครับ ในตัวเราเนี่ยแหละครับเนาะครับนมัสการครับ ครับกอไข่ มาอีก พี่กรณ์จ้ะพี่กรณ์นครมงงูจ้ะ ตอนของงูเนาะ งองู ครับ ไปกับพระเนาะ เอาคอขอไข่ครับชาลาตายครับผม เกิดโตแก่ตายเหรอ ไปเนาะ ก็ผีปอนเพื่อนบ้านเกิดโตแก่ตายหน่อย ของพี่เจ้าคนแก่คนเจ็บคนตาย ขอควายเนี่ยค่ะไหมเอาข้อขอควายนะ กอควายเนาะ คนตายแล้วก็มีสมณะ เอาข้อควาย กอควาย เฉลยได้ละ ครับ แต่ข้อกอไก่ขอไข่ขอควายนี่ผิดหมดกอไก่ขอไข่นี่ผิดแน่นอนเพราะว่าถ้าชายสิทธัตถะนี่ตลอดระยะเวลาที่เกิดมาจะเป็นหนุ่มมาเอาเมียมาเนี่ยคือมือได้ออกจากปราสาทราชวังเลยหรอ ครับ ฟังไว้กลัวอย่าไปป้ากับความจริงไงเพราะนั้นเกิดที่เพื่อนบอกเอาตัดไปเกิดที่บอกเอาหมีไปป้าคนแก่นะโอ้มันเป็นเช่นนี้หรือฉันนะแม่ละเจ้า โอ้เราจะทำไมต้องแก่อย่างนี้กันแม่นะครับ โอ้ไปทำหน่อยไปป้าใส่คนสบายป่วยโอ้เขาอีกต้องเป็นอย่างนี้กันฉันนะแม่กับเจ้าแต่ฉันนะแต่เอ้ยหรอป้าครับโอ้นอนตายแค่คืนนึงมันทำไมไม่หายใจอ่ะวะมันตายแล้วอ่ะเขาจะเป็นงี้ก็เป็นก็โอ้อันแกโอ้ตอนนี้จะเริ่มจะลดใจแล้วไปป้าใส่อันสมณะไปป้าใส่นักบวชแล้วมึงนี่เป็นไผ่มันนุ่งแต่งขาวนี่มาไหมอันนี้คือผู้แสวงหาผู้กระทำความหลุดพ้นโอ้เป็นอันแกเป็นว่าเขาอยู่กับประสาทราชวังนี่ตัวเวยก็การมาลาค่ะสิ่งเวยกินนะโอ้พ่อแม่เขานี่นักแกเนอะพ่อแม่รังแกฉันอยู่ไหนวะนั่นใช่สมัยภาษาสมัยใหม่พระเจ้าอยู่ไหนเนาะพ่อแม่รังแกฉันเนี่ยเนาะเพื่อก็เลยตัดสินใจออกบวชเนี่ยอย่างพวกไปเจอกับเตวสูตรทั้งสี่เนี่ยเพราะฉะนั้นมีคนเกิดเพราะว่าคุณมันเกิดเหมือนกันต่อไปวันนี้รักมาเรียกอะไร ต่อมา ต่อไปก็ถามความรู้รอบเอวเช่นเดียวกัน ความรู้รอบเอวถามว่าประเทศใดไม่ใช่สมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนประเทศใดที่ไม่ใช่สมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนกอไก่ไทยนี่ขอไข่เวียดนาม
คอควายสิงคโปร์งองูมาเลเซียจอจานอินโดนีเซียฉอชิงฟิลิปปินส์ก็มีถึงฉอชิงเด้อถามว่าประเทศใดที่ไม่ใช่สมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนไทยเวียดนามสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์นี่อนุญาตคือนักศึกษาปริญญาเอกนี่เลยตอบได้เลย เอาตอบมาประเทศใดที่ไม่ใช่ผู้สมาชิกก่อตั้งอาเซียนมึงตั้งในพ.ศ. 2510นะเอาเกิดกันละ เอาประเทศเวียดนามครับผม เวียดนามเนาะ เวียดนามเนาะ ครับผมเวียดนาม อืมมีใครแหมมา เลยครับ นมัสการครับ ครับผม คำตอบสุดท้ายคือฟิลิปปินส์ครับเนาะครับน ฟิ มั ลิ ส ปปิ กาน ร ส์ ค เนาะ รับ เวียดนามฟิลิปปินส์มีใครแหมมา เชิญเลยครับyang semakan telah du doktor Google ให้ค่ะ เอาสิงคโปร์ เจ้าสิงคโปร์เนาะ เอาสิงคโปร์ ถามลุงกูรู้ทุกเรื่อง ฮัลโหล เจ้า เดี๋ยวเข้าจอจาน จอร์จานเนาะ อินโดเนาะอินโดเนาะอินโด จอ นี ร์ เซีย จาน ก่อนอินโดนีเซียตอนนี้ละวัน เอาขอไก่ครับ ครับ มันจะบัดเดี๋ยวมันบอกอากาศเตือนเนอะ ซานครมาโมจา ก็เนาะ มาเลียเนาะมาเลเซีย ลาว ได้ใช้สมัครจะเอาข้อไหน ลาว ลาวอยู่วะ แล้วแบบนี้มันไม่อยู่ในช้อย โอ้โลก มันไม่ได้อยู่ในช้อย ฮะ จะไปตอบลาได้ยังไงอ่ะ แล้วก็เนปาล โอ้คนละที่แล้วเนปาลมันไม่ใช่จริงๆเลยเฉลยเฉลยประเทศสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อปี 2510 หลังจากที่ผมเกิดมาได้1 ปีผู้ก่อตั้งสมาชิกอาเซียนนะก็มีไทยมีสิงคโปร์มีมาเลเซียมีอินโดนีเซียและก็มีฟิลิปปินส์ส่วนเวียดนามนั้นตั้งเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกในปี 2538 ละข้อที่ถูกก็คือเวียดนามไม่ได้เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งอาเซียนตั้งแต่แรกเนาะก่อตั้งเขามีไทยสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยร่วมกันตั้งส่วนบรูไนเนี่ยเข้าเมื่อปี 27 ลาวเข้าปี 40 พม่าเข้าปี 40 เขมรเข้าปี 42 เขมรเป็นน้องล่าเพิ่น ข้างล่างมันยิ่งเหลือเกินจ้ะ มันแง่วมันโมสู้กัน นี่ก็คือแถมข้อก็แล้วกันเนาะแถมข้อนี้เป็นข้ออุปมาอุปไมยเนอะโจทย์อุปมาอุปไมยโจทย์ที่มันเอาดูว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าตำรวจแล้วก็ผู้ร้ายมันจะเป็นอะไรปูนของมันเนี่ยลองดูเนอะตำรวจผู้ร้ายจะจับผู้อย่างไรกอไก่เกิดแก่ขอไข่เจ็บตายคอควายน้ำไฟงองูลิ้นฟันจอจานลิ้นติ๊กดินลม
ตำรวจผู้ร้ายยกแยกกันเอาไว้ตำรวจผู้ร้ายมันควรจะเป็นข้อใดในข้อที่นี่แหละกอไก่เกิดแก่ขอไข่เจ็บตายคอควายน้ำไฟงองูลิ้นฟันจอจานดินลมอ้าวนักศึกษาปอเอกมาเลยตอบมาเลย มาตรการครับ ครับผม คำตอบสุดท้ายคือน้ำไฟครับเนาะครับมันมาถูกกันครับเนาะครับนมัสการครับ ครับน้ำไฟถูก อาจ กั จะ น ต้องยังเงินแหมมา คำถามคุยอะก็บ่ถูกกันนะ เพื่อถือว่าเพื่อนมีกรรมสองกรรมมาเนี่ยแล้วแต่เขาจะเติมกรรมเข้าไปคนเดียวเขาผมถามว่าตำรวจแล้วแทนถูกกรรมนี่ว่าผู้ร้ายแล้วมันจะควรจะเป็นอันใดก็ไก่เกิดแก่เจ็บแต่ขอไข่เจ็บตายขอควายน้ำไฟงองูลิ้นฟันจอจานดินลม ลิ้นฟัน ควรจะเสีย มันควรจะเป็นข้อใดตัวตำรวจกับผู้ร้ายมันอย่างไรมันจะไปตรงกับเกิดแก่กันหรือว่าเจ็บตายกันน้ำไฟกันที่ลิ้นฟันกันดินลมกันเอาเจ็บตายครับ ต่อไปเนาะ ขอไข่ครับผม ขอใครขอไข่ครับเจ็บตาย เจ็บตายเนาะเจ็บตายเนาะโอเค เอาลิ้นฟัน ไม่แหม ลิ้นฟัน สมัครเอาลิ้นฟันเนาะ ฮัลโหล พี่พรเอาอย่าง ฟันเนาะ เอาลิ้นฟันเหรอ เจ้า นี่จะฟันเนาะ ลิ้นกับฟัน โอ้ยจังสมัครเลยนี่ ครับผม เจ้าเอาคู่กัดนะเอาลิ้นกับฟันพบกันทีไหลก่อนเรื่องใหญ่ ลิ้นกับฟันเนาะลิ้นกับฟันนั้นกระทบกันได้นะเนาะที่พลังไปแล้วแก้วตาโปรดอย่าเคืองจงคิดไปคน ไอ้ นั่น ตอน แหละ แหม โอ้เขียด ขอใครอ่ะ พ่อปุ้นพ่อน้ ไปเนาะ ครับ ำไอ้หนึ่งขอขายเปี่ยวข้อน้ำกับดินพวก มีดินกับลมมีน้ำกับไฟ ลมน้ำกับไฟ น้ำกับไฟลิ้นฟันดินลม โอ้ดินลมนี่ โอ้ยเอาพายุสกิ อาจารย์นรักก็มาแล้วนึง ลงมาแล้วกันไปแต่เนี่ยจะได้รักนะคนนั้นละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรวจผู้ร้ายเรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนตำรวจเกิดผู้ร้ายแต่มันบอกคือบอกสัมภาษณ์กันเลยเกิดอะไรอย่างตำรวจกับผู้ร้ายมันตรงข้ามกันอย่างไรเนาะตำรวจนี่ดีผู้ร้ายมันบ่ดีเนี่ยมันบ่เกี่ยวกับเกิดแก่ละเออครับตำรวจเจ็บก็ไม่ใช่บ่เกี่ยวละผู้ร้ายตายก็ไม่ใช่ลิ้นกับฟันมันก็ไม่ใช่เนี่ยมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วลิ้นกับฟันดินกับลมก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตำรวจมันอย่างตำรวจมันมีหน้าที่จะไปแยกคนร้ายมันก็ครับมันจะเนี่ยคนร้ายมันเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ผู้ร้ายเป็นอาชญากรเนาะเพราะฉะนั้นตำรวจก็เปรียบเสมือนกับน้ำที่มาสร้างความเย็นผู้ร้ายก็เหมือนกับไฟอะไรก็ครับมันร้อนมันบดีหรอกเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือน้ำไฟโอ้บางไม่เรียน ตำรวจเป็นน้ำผู้ร้ายเป็นไฟครับนี่ เป็นบันเทกินเรียบ เป็นประเทศเก่งเนาะวันนี้ก็ได้พอละเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์นี้เราจะได้เล่านิทานต่อละวันนี้ก็หอมปากหอมคอได้ความรู้รอบเอวรอบแขนรอบแข้งรอบขาเนาะหลายสิ่งหลายอย่างก็เพราะว่าพอหอมปากหอมคอวันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของท่านพระครูสมุทรวิสุทธิ์วริกิจโยผู้ในวยการสถานี
ขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูบดิกาสมัครยนะดีโลเนอะ เจริญพรพระอาจารย์ ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เรียนเอาลักปัญโยนันท์นะครับอ้าววันนี้ปะแหนขอบคุณพี่พิสมัยสุริโยดรหัวหน้ารายการเนอะ เจ้า ขอบคุณลุงหนุ่ยสว่างเมฆนะครับ ครับผมครับ แล้วก็ขอบคุณไอ้พงษ์ขอบคุณพี่กรณ์ขอบคุณแม่ประพิตรขอบคุณไอ้ก็พี่พรเอราวัณเนาะ ครับ ขอบคุณไอ้เอกเนาะขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ นั่นแท้ องค์ประธานว่าพี่ต้องเนาะ ครับ ครับ เจ้า ขอบคุณ เจ้ามาบ่อย แล้วขอบคุณหลวงตา ที่โทรมาหลายคนหลายท่านแล้วแม่ยายพรเลยเนาะยายพรแม่ประพิตรกับทุกคนทุกท่านเนอะและท่านที่ติดตามรับฟังรายการที่บริโทรฟังอยู่เฉยๆเขาก็อยากโทรอย่าอย่างนี้เนาะ รวม ขอบ ไป พระ ถึ คุ ง ณ แม่คือธัญญาตัว ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเนอะก็วันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจเนี่ยปราศจากโรคภัยพรุ่งนี้แล้วไซรับเอาโชคเอาชัยไปเต็มรางวัลที่2ไปจนถึงรางวัลที่5รางวัลที่1ขนาด74จะขอนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณกราบสวัสดีครับ อันนี้มาขั้นโลกก็ได้จ้ะโลกก็ได้จ้ะโอ้ โจทย์วันนี้1พุ่นล่ะ มาเป็นกันลูก ขอบคุณครับมือความรอบตัวเนาะขุดมาเปียกกันอย่างนี้จ้า หลายคนชอบแต่เจ้าชอบแม่เจ๊สีนะเจ้า โอ้แต่โอ้ หรือว่า เลิกคือเหลือกะท่อ เจ้าหรือว่าเรื่องเพลงบอกว่าเรื่องสารพัดนะเจ้าโอ้รายการพื้นเพลงผมนักเลยนะเจ้า นี่มันหูเกินกันแหละพ่อ เดี๋ยวด็อกเตอร์กูขึ้นนะเจ้าอาจารย์ว่าไอ้หนุ่ยใบมีไหนว่าตะคืนเลยคืนที่วันประชุมกรรมมันเลย ไม่ครับ อ่านตามเต้เปิ้นพอมาตั้งแต่แรกมาค่ะ ครับนี่ก็พระป่าวัดดอนตันนะครับเราช่วยกันครับทำบุญด้วยกันครับก็มีรายชื่อมีของบุญทรงนะครับเราบุญทรงเพิ่นก็3 เม็ดครับเรา3 เม็ด วันรักเจ้า ครับ อันนี้ไอ้หนุ่ยอ่านแล้วก็น้องใหม่จะย้ำนะเจ้าไอ้หนุ่ยอ่าน กระทรวงให้บุญทรงเนาะครับบุญทรงชื่อพวกงามนะดอกบุญโดยทรงตัวดอกครับต่อมาถ้าอาจารย์สมัครพระครูบดิการสมัครครับผม3 เม็ดเนาะครับผมต่อมาท่าน9นะเจ้า ครับ โอนมาแล้วเจ้า ครับท่านที่3ก็ท่านอาจารย์เจษศรีเนาะท่านนิสมครับ3 เม็ดครับผม เม็ดเหมือนกันเจ้า ครับนี่ เม็ด ก็ ละ300นะเจ้าคือ900นะเจ้าเนาะ ได้นะครับเลยก็2 เม็ดครับผมครับ ให้มี2 เม็ด600 บาทเจ้า ครับต่อมานี่เนาะนี่วันเจ้า 2 เม็ดเนาะ 2 เม็ดเจ้า ครับผม 100แล้วเพิ่มเสียงเจ้า โอ้สาธุครับแม่จันทา500นะครับเนาะครับผม เป็นพาชื่อใจนะเจ้าสอนใจ500 บาทเจ้า 500 บาทเนาะเศร้า พี่พรเจ้า1 เม็ด
300 บาท นัทนันนี่เหรอ พี่พรนัทนันมโนคำ ครับ รัก โลคันครับ บอกไปแล้ว ปูนนั่นนะครับแม่อยู่ปูนแล้วก็แม่ยายจื้นแม่จื้นครับ แม่จื้นสุริโยดรครับเนาะมี300 บาท1 เม็ดเนาะเนาะ เจ้าอันนี้จ่ายมาแล้วเจ้าพี่ นี่ พร อันนี้ อาจารย์ก็จ่ายแล้วขีดเดียวเนอะ ครับ อาจารย์สมัครก็ขีดเดียวนะครับ ลูกลุงโต300 1 เม็ดเนาะครับ จ้าตุ้ลุงโตเจ้าวัดสาหินเจ้า ครับลูกพี่ตะวัน300เนาะวัดปลาหินเหมือนกันครับเนาะ จ้า ครับไอ้สมนึกบุญหาวงศ์300นะครับ ตุ้ลุงเนาะ ตุ้นุ่มครับ ตุ้ ตุ้ ลุ นุ่ ง ม 2 เมตร ครับตุ้นุ่มแล้วก็มาพี่กรณ์ มันข้ามเปิดนี้เนี่ยนี่ พี่กรณ์2 เม็ดเนาะครับผม กรณ์2 เม็ดพี่สมัยสุริโยดร3 เม็ดเนาะ 2 เมตร 2 เม็ดเนาะครับ เจ้าเอา3 เมตรเขาจะเอาที่ไหนตั้งไหนมาเลี้ยงข้าวเปิ้นหรอหมอ ครับขอบคุณทุกท่านทุกสายทุกเสียงครับช่วยกันเนาะทำบุญด้วยกันการทรายนะโอ้ได้ครับปู่เพื่อราชนะครับทรายนี่งามเลยมันจะทรายเป็นเม็ดนะนี่เป็นเม็ดนะเม็ดนี่งาม ใส่ล้างนะครับ เพื่อเป็นก้าปูนตัวก้าช่างตัวอย่างกะ ครับต้นปู่เนาะหลายเป็นร้อยปีอะเนาะ แล้ว ปู่แวดไม่หาเลย ดื่มไผ่เห็นน่าจะลืมแล้วเนาะ ครับหมดแล้วครับ เนี่ยตู้หนุ่มเนี่ยไปลืมเปิดกัน ครับ อย่าติดตู้ตะวันให้กันลืมไผ่เดี๋ยวก่อนเจ้า มาตรการครับพร้อมแล้วที่จะไปครับครับ ไปสมทบครับครับนมัสการครับ ครับ เจ้า ขอบคุณครับ จะได้ให้หน่วยลองดูเนอะที่600นี่นะ2 เมตรเนี่ย มันจะมีอยู่5 คนด้วยกันเนอะ6 5 30จะมี6 คนด้วยกันห้ามเสียรายชื่อเพื่อนไทยมีเขียนข้ามยงข้ามยาวเจ้าต่อไปเพื่อนเน้นเล่านิทานเนาะ ครับ ครับก่อน หมดครับผม ก่อนอื่นขอกราบไหว้สาท่านอาจารย์ ท่านพระครูสมุวิศวัตวรโจนะครับผมก็ขอกราบไหว้สากับนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูไปดีกาสมัครยานาสีโลนะครับผม ครับผม พอดีโยมพี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการ นมัสการเจ้า สวัสดีลุงหนุ่ยด้วย ครับผมอาจารย์ครับอาจารย์ครับ ขอเจริญพรคณะสถาญาติโยม วันนี้
มาดึกหน่อยเพราะว่าวันนี้ก็ได้จัดรายการที่ขึ้นสีขาวก็แทนท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเนาะเพราะว่าถ้าอาจารย์วรรณชัยปกติศาสนกิจถ้าวันพระวันศีลมันตรงกับวันเสาร์วันติดนี่นะอาตมาก็ตึงอีกหน่อยเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาได้ลงมา เมื่อเพิ่นมาได้ลงมาก็จำเป็นที่จะได้จัดเพื่อจัดบอกให้สถานญาติโยมได้ง่อมเหงาได้จัดไปท่ามกลางบรรยากาศวันนี้ฝนเนอะสถานญาติโยมฝนขนาดนักเลยเนอะแต่มันบัดเจ้าว่ามันตกยาวแท้กับปัจจัยเมินไหนมันก็มามันก็มอกอยู่ไปไม้ไปตอกเนี่ยถ้าจะตกก็ตกบะเดียวเนี่ยถ้าจะยุดก็ยุดบะเดียวเนี่ยฝนครั้งนี้นะแต่ก็ตกเลยก็สถานญาติโยมจะเดินทางไปไหนก็พากันฝนจ้องเนาะพากันฝนก็ดีจ้องก็ดีเกี่ยมเอาไว้เนอะวันนี้ก็จะมาเล่านิทานต่อตะคืนนี้เนาะตะคืนนี้อาตมาได้เล่ามาถึงหลวงพ่อกระท่านมหา เอาปลามาท่านมหาได้กินข้าวแข็งเพราะว่าหลวงพ่อมนเสื่อมไปเหียเพราะว่าถ้าเปิ้นว่าของเปิ้นนั่นน่ะมนเปิ้นก็เสื่อมแต่ท่านมหาว่าอัครามันวิบัติไปหลวงพ่อเอาไม่ ในที่สุดหลวงพ่อเนี่ยก็ได้กินข้าวแข็งไปท่านมหาได้กินข้าวแข็งไปวันนี้ก็มีเหมือนกันเนอะวันนี้นะ มีเรื่องแปลกๆที่จะมาเล่าให้กับสถานญาติโยมอันนี้ก็เกี่ยวกับการปลุกเสกครับการนิมนต์ครับจากหนังเสือไฟพ่องในโอ้ถึงตะกุดหรือว่ายานเนาะตะกุดหรือว่ายานนี่นะอันนี้ก็เพิ่นมีการปลุกเสกกันแต่ในสมัยแต่ก่อนเนี่ย มีสามเณรรูปหนึ่งชื่อสามเณรดิ่งสามเณรดิ่งเนี่ยเก่งในการปลุกเสกตะกุดเก่งกับการปลุกเสกจะได้สามารถให้แผ่นตะกุดเนี่ยมันลุกขึ้นมาได้ว่ะสามเณรดิ่งนี่นะถือว่าเก่งเนอะสามารถเอาตะกุดปลุกตะกุดให้ลุกได้อย่างนั้นเขาจะเอาเขาก็น่ากลัวแกเนาะ เขาก็น่ากลัวแกแต่ก็บอกฮู้นะอันนี้มันเป็นเรื่องเล่าเนาะสถานญาติโยมบ่ต้องคิดมาก เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่าเนาะสามเณรดิ่งเนี่ยสามารถจะปลุกเสกแล้วก็สามารถเอาตะกุดเนี่ยให้มันลุกขึ้นมาด้วยมนต์ของเปิ้นบางอย่างทีนี้ปรากฏว่าชื่อเสียงของสามเณรดิ่งในครั้งนั้นทำความประหลาดใจให้กับคนทั้งหลายก็ปากันไปพอแล้วก็ขอพิสูจน์ขอให้สามเณรดิ่งพิสูจน์ดูว่าตะกุดนี่จะลุกปลุกเสกแล้วให้มันลุกขึ้นมาได้ก็แต่ก็เป็นผลสำเร็จเจ้าบ้านก็ทึ่งแหละก็ไปขอบูชากับสามเณรดิ่งเนี่ยเป็นจำนวนนักเพราะว่าบางคนก็เอาไปห้อยเอวบางคนก็เอาไป
บางคนก็เอาไปไว้กับตัวเก่าเอาไว้ใส่กระเป๋าเสื้อไว้บางคนก็เอาห้อยคอเนี่ยเนาะตะกรุดนี่นะถือว่าเป็นตะกรุดที่ศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ก็มีมหาทอง มหาทองนี่เป็นมหาที่ศึกไปแล้วก็ไปได้ยินข่าวว่าสามเณรดิ่งเนี่ยมีของดีคือตะกรุดสามารถจะปลุกเสกและสามารถจะให้มันลุกได้อีกตะกรุดเนี่ยมันลุกได้ก็เลยไปถามสามเณรดิ่งว่าเณรดิ่งเน้นทำอย่างไรสามารถปลุกเสกคือตะกรุดเนี่ยมันลุกขึ้นมาได้โอ้บายากท่านมหาเฮาก็มีคาถากำกับกะมหาทองก็ถามว่าแล้วคาถากำกับของท่านใจว่าจะได้คาถากำกับของอาตมานี่นะมหาอาตมาใจคำว่านะโมพุทธายะมหาทองก็แย้งมาโอ้ไปถูกจะได้บ่มีในตำราผมเฮียนมาถึงประโยค4ผมเฮียนตั้งแต่ประโยค1-2มาถึงประโยค4เนี่ยป่าเคยมีในตำรับตำรานะโมพุทธายะบ่มีต้องใจนะโมพุทธายะกะเน้นต้องใจนะโมพุทธายะนะก็อาตมาใจอย่างอี้นี่ทุกครั้งนะอาตมาใจนะโมพุทธายะนะมหาโอ้บ่ถูกละอัคราวิบัติไปละ อัคราวิบัติไปละวิบัติไปแล้วใจบ่ได้ มันผิดหลักไวยากรณ์เปิ้นมันจะให้ถูกก็คือนะโมพุทธายะนะเน้นเอาแหมใหม่เนอะมันจะบดีก้ามหาเพราะทุกครั้งเนี่ยอาตมาใจนี่มันได้ผลนะแล้วก็เจ้าบ้านเปิ้นเอาไปเปิ้นก็บอกว่ามันสำลิดผลกู้อย่างนะตะกรุดอันนี้นะบ่ได้เน้นต้องเปลี่ยนเน้นต้องเปลี่ยนอันนั้นน่ะมันใจบ่ได้หรอกนะโมพุทธายะใจบ่ได้ต้องเป็นนะโมพุทธายะเต้าอันนะโมพุทธายะเนี่ยมันหมายถึงคาถาหน้าทองนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิกายอันนี้ถูกต้องตามหลักอันนะโมพุทธายะนะมันบ่ใจมหาทองแย้งขึ้นมาบ่ใจเนี่ยได้กระตุ้บ่ใจมันบ่ใจกันมหาอาตมาจะเปลี่ยนเนาะอาตมาจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนเหรอบอกก็ว่าเน้นดิ่งก็เอาตามที่มหาทองว่านั่นนะนะโมพุทธายะบอกก็ว่าตะกรุดนั้นมันบ่ลุกขึ้นมา ตะกรุดนั้นมันบ่ยอมลุกขึ้นมามหาเฮ้ยของมหาเนี่ยใจบ่ได้เนอะมันบ่ยอมตะกรุดนี่มันบ่ยอมลุกขึ้นมาเฮานี่ไปคัดโจกคันลาบเปิ้นแต่เปิ้นอยู่เปิ้นใจมาได้ผลละเฮานี่ถือว่าเฮาลวกเกินเนาะถือว่าเฮาลวกเกินแล้วเฮาไปบอกคือเปิ้นปรากฏว่าใจบ่ได้ เรื่องนี้มันจะแต้บ่เด้อเปิ้นเล่ามาอาตมาก็เล่าต่อไป อันนี้เป็นเรื่องเบาสมองเนอะเบาสมองกันแล้วกันถ้ามีเวลาวันเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอื่นๆให้แถมอาตมาก็มีเรื่องเล่าเรื่อยๆเนาะเรื่องแปลกๆที่แม่กรเคยถามว่าเคยขอให้เล่าเดี๋ยวแม่กรวันเสาร์หน้าเนาะเสาร์หน้าก็เอามาเล่าเนาะเรื่องแปลกๆเรื่องการระลึกชาตินี่นะเรื่องการระลึกชาตินี่นะก็ได้จะเอามาเล่าแต่ว่าเมื่อค่ำก็เล่าไปกรรมละแต่ว่าเมื่อค่ำนี่ก็ได้มีโอกาสเล่าไปแต่ว่าศรัทธาญาติโยมที่เปิดฟังรายการธรรมะคลายเครียด
เปิ้ลก็อาจจะได้ฟังเอาไว้หน้าเนาะเสาร์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าก็เอามาเล่าก็แล้วกันวันนี้ก็รายการของเฮาก็ยังมีอยู่เนอะฟังไปเรื่อยโอ้ม่วนดีครับโอ้เนี่ยอันเนี่ยมีคติตัวครับเนาะครับนมัสการครับขอบคุณได้กินบะตาเสือหลายหน่วยแค่นะเพราะว่าวันจันทร์นี่คนโบราณให้ทำอะไรนะครับฮะที่อาจารย์บอกคนโบราณให้ทำอะไรครับวันจันทร์อังคารวันพุธที่ไหนครับที่อาจารย์เอาลักบอกวันอาทิตย์เคล็ดลับเคล็ดเป็นเคล็ดที่ออกจากทำกิจกรรมอย่างอื่นมันเป็นเคล็ดลับเนาะเคล็ดที่จะออกจากบ้านสถาญาติโยมนี่อาจารย์สมัครตั้งคำถามว่าเคล็ดที่จะออกบ้านออกจองไปค้าขายรายล่องก็ดีสำหรับเคล็ดที่จะออกจากบ้านนั้นวันอาทิตย์วันนี้เอาน้ำลูบหัวเอาน้ำลูบหัวแล้วออกบ้านไปวันศุกร์ก่อนจะออกบ้านนะนอน1 นาทีวันจันทร์นะครับวันจันทร์นอน1 นาทีวันอังคารกินข้าว3 คำวันอังคารกินข้าว3 กำวันพุธกินน้ำ3 กืนกินน้ำ3 กืนวันพฤหัสเอาขี้เถ้ากลางเตาไฟหรือว่าเอาขี้เถ้าทาหน้าแข้งหรือว่าเอาแป้งทาองค์มือแล้วออกไปอันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะหาโจกหาลาภวันศุกร์ตบขา3 ครั้งวันเสาร์ไหว้พระสถานอันนี้เป็นเคล็ดลับจะออกจากบ้านอันนี้ก็อาตมาเอาตำราของลุงแหลนอาคมเตชะนาเนาะที่เป็นเจ้าหน้าที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์ไหว้พระครับวันเสาร์ไหว้พระวันศุกร์ตบขา3 ครั้งอันนี้เป็นเคล็ดลับของปหลวงนั่นครับผมครับผมนามกรรมแค่ตึกนึงนะว่าหาหน่วยกรรมเนาะหลับแล้วก็ครับอาจารย์ครับว่าต่อลุงหนุ่ยน่าจะหลับแล้วครับพี่พรกรรมอาจารย์เอาลาก่อนเนาะครับก็ตัวไปหาพี่พรครับผมอาจารย์เน้นรักยังอยู่ครับเจ้ายังอยู่เน้นรักไปแล้วกันเดี๋ยวกำลังไปรับแม่พรเนี่ยเนาะเดี๋ยวรอกันเจ้ากันตาเจ้าพี่พรต้องโทรเข้าเบอร์น้องเบอร์เนี่ยถ้าเบอร์ที่นี่น้องใจจัดรายการแล้วมันน้องไหนพี่พรจำได้
บายเมาหัวแต่ว่า9627เดียวงงกัน6327โทรไปแค่เดียวก็รุดเห็นว่าโทรศัพท์มันดีโทรศัพท์มันสบายโทรขนาดโทรเข้าเบอร์บ้านยังได้ก้อยหนุ่ยลุงหนุ่ยที่ไหนเห็นไม่รู้ไม่รับสายเนาะเอาไปแลกไข่กับรถซ้ำดีเอามาไว้อย่างบ้านท่านนะบ้านหนึ่ง เอาไปแลกไข่ได้2 แกนนะคะไปแลกไข่ก็ได้เอาไปแลกแห้ก็ได้เอาไปแลกเองดูบ้านอะไรไปแลกเรื่องไปแลกเนี่ยลุงหนุ่ยเข้าห้องน้ำจ้าครับใจอาจารย์น่ารักรอกรรมเนาะพรมาแล้วเนาะอาจารย์น่ารักก็เพิ่งเล่านิทานแล้วครับผมนิทานจบแล้วครับเจ้าจบแล้วเจ้าโอ้ดีครับนอนครับสวัสดีเจ้าทำไมมาตอนดึกอันนี้รับได้แต่โทรออกไม่ได้ไอ้พงบอกว่าให้เอาไปแลกเจ้าละใช่สัญญาณติดอัพอ่ะดุดอัพสัญญาณยานไม่ขึ้นต้นทานนั่นน่ะเนี่ยไอ้เนาะพี่ใส่หัวเตียนทีนี้หมอของพี่นานเสียพี่คนจะเปิดคลินิกให้ลูกบ่าวนะลูกบ่าวที่ว่าก่อนนะถ้าเปิดคลินิกเป็นหมอถ้าดีแต่ครับวิศวกรกับหมอลูกกับเต้าแหลมเนาะจ้ารู้สึกแล้วแหละว่ามันคือว่ามันได้แหลมคนเดียวอะก็ต้องไปเจอเลี่ยมมันเนาะชอบเลี่ยมเต้าเลี่ยมใบแขมเนาะแต่ว่าถ้าเต้าแหลมมันเต้าแหลมใบเข้าแต่ว่าถ้าตาใบปานนี่เป็นใบวิศวกรมันลวกหรอมันเอาไปซาวหื้อมันนวดได้ใบปันลวกมันลวกเหมือนกันนะเจิงหรอก็ลวกหน้าด้วยกันนะเจิงไงดีอ่ะอย่าหรอเนี่ยถ้าเปิดห้องครับถ้าเปิดทีนี้ชื่อลูกบ่าวในทำได้กินลูกบ่าวซื่อมันไม่ได้กินไงถ้าคนซื่อก็คนตรงอย่างสีน้ำเนี่ยนี่ก็ตรง
ทรงอย่างไม้บรรทัดนี่มันห่อคนบักเดียวเลยนะอย่างนั้นแก่ละอย่างเจ้าพระที่มาตายเงิน600 บาทน่ะ คนบักเดียวเป็นสปัดสเปดอ่ะนะคนดีอ่ะคนซื่อคนอย่างเงี้ยมีการกินก็บ่กินเบาก็เปิ้นกลัวบาปกลัวกรรมกลัวเวรเนาะใช่ตายนี่ดีกว่าคนถามหาไปก็ไปที่ดีอ่ะกินมาอย่างก็เปิ้นมาโป้งเปิ้นมากินเปิ้นมาเอาเรียบเอาเปิ้นเนี่ยอยู่ในพระกหมชื่อกหมหรอหอมยังมนูน่ะเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าคนคดคอในกระดูกครับนมัสการครับสวายเนี่ยคนเนี้ยสมัยมาเร็วเนาะมีเสี้ยวันนี้มีก่อเสี้ยเข้ามาเข้าอ่ะมันได้พูดได้หรอแต่เจ้าหน่อยพูดเรื่องจีจีคนที่สะดุ้งไผ่ปีปจีมันเลยถ้าย่องมาตั้งหลังจีก็จะได้เดียวกันเนาะครับนั่งข้างหน้าได้เลยจีมได้เลยมีด่าทุกเจ้าเลยเขาได้หายหลังเขาจีแค่ข้างมันน่ะโอ้น้อยเลยจีข้างคนขี้กังได้เพื่อนคนขี้กังเตียวมาถวายมังคมท่อหมูกนั่นเหรอโยกมือหมูกในปากประตูนะเก็บเกิดทอเรียบร้อยนี่มาโวยจีเข้าจีทำไมตอนนึงก็เข้าจิ้มนะจิ้มแกงเพื่อนนะจีเอาเนี่ยเข้าจีน้ำพริกเหรอเวลานักเอาจีเอาอีกเป็นไอ้อันน้องมัน2 คนแล้วมันกี่น้อยไม่ได้จะใหญ่สุดเพื่อถ้าจีเนาะน้ำพี่ของเราไปเอานักเลยจีเอาน้อยเดียวพอไงน้ำพี่น้ำปูนี่นานมันว่าตาดอกพี่นานไม่จีก่ะโคตรเอาเนาะเจ้าเตื้อที่สมัยนี้จีก่ะจีบอมเสียงมาถึงเกิงออมจ้ะแต่ว่าพี่พรไม่เอาไว้เนี่ยมีน้ำปูเหรอมีแล้วไว้เป็นได้ไปก่อนกระเมาก่อนกระเก่อนกระเมาอ่ะก่อนกระโมเมาซาลาใจเลยพี่ก่อนเพิ่นจะมาสักวันนะวันนี้มาไปอยู่เป็นกู้พี่น้ำคนถ้าไปเอานี่วันที่1อันพฤศจิกายนไปตามได้ไปนะถ้าไปเอาไปก่อนไปเอาน้ำปูก่อนวันที่1พฤศจิกายนได้ไปหูนะกะได้
ถ้าก็ปูตีนปู รักษาปู่ว่าเห็นก่อนทำปู่เป็นก็เองเขาก็ จีใต้จีเหนือเนาะ มันแน่นเลยจ้ะพี่พร ตา แน่นเอามาตำ ใต้จีเหนือ ใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่หอมขั่วเนี่ย จะเอาขั้วก่อน อย่างเขาย่าใหม่อะ ค่ะก็เตือพี่ใจตะไคร้สดเนาะเดี๋ยวนี้เอาขั้วมันหอมไปก่อนหอม ว่าจะขั่วที่กองขั่วเอาต้องทับเลยมันบ่อยเกิน ครับผม ต้องทับนะ แก่เงินแท้ๆว่าไอ้ปงโหเนย ถ้าความว่า แล้วมันใจเห็นมันเล็กใจเนี่ย ราชการครับวิธีขี้กันลูกมันดำเหมือนหม้อครับเนาะอย่างเงี้ยครับครับนมัสการครับ ครับ เงินมันแท้มันได้จะหอมใจถ้าได้ก็ยังมาบอกมาเนี่ยถ้าได้จะมาเดี๋ยวไปถึงปูนชายหมดแน่ก็จะแจ้งความจำนงกับก่อนก็ ลงระเบียงก่อนเนาะ เจ้าลงทะเบียนก่อนก็ ขนาดไอ้นึกยังบอกเลย เพิ่นว่าทำบุญถ้าได้นี่กึดจะทำก็รีบทำให้ทันทีอ่ะ เนอะ อย่ารอช้าอ่ะ ไหนก็จะทำนี่ตัดสินใจเลยดีรอละ มันแน่นะเนาะ จ้ะ เหตุการณ์ตั้งแน่มันแน่นอนเนาะ เพื่อแฟนแท้ๆในอาสามตารางพวกก็ ก็ ว่าสีม่วงนะก็สีเทาแล้วน่ะ ใจมันถึงมันมันแน่นะ จ้ะ เอามาตอนพุ่นก็ได้ว่าเราตึงจะได้รวมยอดตอน อีกจะลาบพี่สมัยเบิ้ลเรื่องลาบ ลาบโดย ครับเรื่องลาบไปมาแน่สร้างสะดุ้งโดยบอกไว้เลย อีซ่าค่ะเจ้เดี๋ยวซ่าบ่เด้อ ก็มีเดี๋ยวจะถามต้มแซ่บทำอันหนึ่ง ซ่ามีไหนกระมังหลวงหรอโอ้ไม่ใช่ซ่าหรอก โอ้เป็นซ่าพักเนอะถ้ามาเอาหน่อยอันนะเขียนเนี่ยหมดอะ ตายเหรอตายอย่าง จังถุงเหมา เขือพี่มากก็ตาเขือก็ โอ้อันนี้จะผัดกะเพรามะเขือยาวเจ้าพี่พร โอ้มะเขือยาวก็มะเขือม่วงนะกินไม่เรื่องมะไก่ เจ้าวาดนี่ครูบาสมศิลป์เนาะ ครับ จ้ะ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดนาใหม่อะ ฮะ วัดดอนตันอ่ะชื่อครูบาสมศิลป์เนาะ เพื่ออย่าง ครูบาบุญชอบค่ะ ว่าบุญทรัพย์กะแต่เห็นได้รับเป็นเจ้าวาดวันที่24สิงหาที่วัดฤทธิวันอ่ะ อ๋อเพื่อชื่อ วินัยทรนันทวัฒน์ เจ้า ชื่อเพื่อนน่ะวินัยทร ไม่ได้แต่ตั้งเนาะแต่ตั้งเจ้าวัดแล้วเนาะ เจ้าวาดรับที่วัด
ฤทธิวันพระนองขอนตาลเนาะตอนที่ประชุมสัญจรคณะสงฆ์จังหวัดเป็นรองหรือว่าเป็นเจ้าอาวาสเลยก็รับตาตั้งเจ้าวาดเลยนะจ้ะก็ลองถามหลวงพ่อดูได้คนละวัดหรือเปล่าอำเภอเมริมวัดดอนตันเนี่ยวันที่24ที่ผ่านมา24สิงหาก็เป็นการคนที่อยู่หั่นจะกะน้องใหม่ลูกนั่นมีเจ้าอาวาสสองคนอยู่แล้วนี่พระครูอาทรกิจจานุรักษ์อะเจ้านั่นนี่ครูบาบุญทรัพย์หรือว่าชื่อของเปิ้นแถมชื่อหนึ่งก็คือวินัยทรนันทวัฒน์ชื่อเต็มครูบานะแม่นก็เจ้าต้องดูลองวันนี้ก็ไปรถด่วนที่พุทธสถานเนาะก็พระครูอธิวัตรอัฐวีวิกรมเนาะพระอาจารย์องค์แสดงพระธรรมเทศนาก็ศรัทธาก็ไปกันนักเนาะฝนก็ตกทั้งวันผมไม่แน่อันปีโป้ดีโดไปแต่ว่าคนนั้นเปิ้นอาจจะไม่ค่อยสบายเนาะเปิ้นอาจจะสละว่าใจกูก็เปิ้นหันว่าใจเพราะตอนเตียนไปวัดขอนตาลนะบ้านเฮาไปจะหลายนะแล้วโฮงตาลไปนะโอ้ยโอ้นี่จ้ะแต่ว่ามันเจอนี่มได้จ้ะเจ้าไม่พอหลับเลยอ่ะไม่หลับค่ะขออย่างเงี้ยลุงนุ้ยอ่ะโทรศัพท์ไปมาดีแต่ผมไหนตื่นมาแล้วไม่เหลือเห็นนี่ลูกบาซื้อให้ก็เกรงใจวะเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวกันเราดีๆก็ตั้งดีๆกันแต่โทรเข้ามือถือนี่ได้แต่โทรเข้าเบอร์บ้านนี่มันไม่ได้อ่ะกดออกมาบอกว่าไม่มีหมายเรียกที่ท่านเรียกหรือท่านนะไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกนี่ค่ะจ้ะใจหินเนาะกำบ่เก่าเนาะใจหินกำบ่เก่าจะกินบ่จบจ้ะว่าต่อตะกี้ว่าจะได้ตะกี้เล่าถึงจิอ่ะครับจิแปลว่าหมายว่าจิสมมติว่าแต่มาเอาจากก็จิเอากับไฟมาจิเทียน2 ธรรมได้อยู่ได้อยู่ก็ได้มันก็จิเหมือนกัน
ไม่ใช่จี แล้ว ขี้ ก็ ข้างอ่ะ มีมีมีเห็นแบบนะคนอันคนเปิ้นกำลังเนี่ยอย่างอยู่ใกล้ๆเขานะเขาไปจีตั้งหลังเปิ้นเนี่ยเปิ้นมาหันเปิ้นสะดุ้งเนี่ยแล้วครัวมีตั้งหน้าเปิ้นเนี่ยสะดุ้งหมดเตะของไปตั้งหน้ามันเหลืออันนะ อืม เนี่ยเบยจะสะดุ้งกั้งน่ะล่ะ กลางจะรู้หรอก กั้ง เดี๋ยวมายืนตรงเขาตรงข้ามเหยียดหมวกออกเรียบร้อยตะเบะเรียบร้อยกลางนะ ลุงหนุ่ยมันมาบ้านน้ำใหม่เป็นกี่ปี เข้ามากินกล้วยเข้ามาในห้องเนี่ยได้เตียวไปเตียวมาหูกี่ปีนะแต่บอกเคยหันว่าถ้ามันเฮาเอาขึ้นจะได้เอาลงจะได้ เขาบอกว่าเคยหันทุกคนจากชงชาติหรอเคยอันน่ะเป็นอย่างนี้กันจากขึ้นไปบ้านเปิ่นก็ไปพอทีพอหน่อยนั่นเบื่อก็พับอย่าเป็นพับไปตัวเนี่ยบ้านเปิ่นเนี่ยก็พอทีพอหน่อยนั่นเบื่อก็หรือว่าเปิดผ่านเปิดนี่พอพับก่อยลงมาแล้วแต่ว่าเขาจะเอาลงมานักมาน้อยแต่มีข้าวยายจืดให้แจกคืนอันนี้มันเกินหายเลยหรอไว้หนุ่ยกินข้าวลำคนกินข้าวลำมันติ้งตุ้ยเลยนะพูดเพิ่มไปหาหมอพยานหมอบอกว่าโดนน้ำหนักนะพอเนอะ80อยู่โอ้บอกว่าลดน้ำหนักยังมาเกินอยู่ใหญ่ล้ำเหลือแต่นะครับผมนักเหลือเก่าครับอาจารย์จะมาเหรอได้ยินก่อนครับอาจารย์จะมาใช่ไหมครับเฮ้ยธงชาติทำไมมันหายไปไหนหมดเดี๋ยวนี้ไม่มีเนาะธงชาติไทยอ่ะไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ตามถนนโรงเรียนเพิ่มไม่ชัดเลยดิธงเลยครับการครับมันแพงมั้งสงสารไปละนี่ก็ครับนี่ก็ไม่ดูสังเกตจะมีไม่ได้มันไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ธงชาติไทยอ่ะมันก็อยู่เดี๋ยวเฮียนนะกะมันของมันแพงสารงมีอ่ะสารงมีพาไปดูไหนล่ะถนนฉันไม่มีธงชาติแต่ก่อนที่วัดนี่ก็มีเยอะแยะเลยธงใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะธงมันแพงหรือเปล่าไม่รู้โรงเรียนก็ไม่ค่อยชัดนะสังเกตดูไปมิตรภาพเชียงดาวไม่ค่อยชัดหรอกมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังนะเนี่ยนี่ล่ะสารงมีแล้วก็ช่วยกันติดแล้วเนาะธงชาติกันอ่ะธงอันใหญ่อ่ะครับใหญ่ก็ไม่เป็นไรอันเล็กก็ไม่มีแล้วอ่ะตอนพักเป็นลาวเลยนะงานกฐินที่วัดจันทร์เนี่ยเขาเอามาจากกรุงเทพไปติดผื่นนะธงชาติธงไอ้นั่นธรรมศาสตร์ก็มีแผ่นใหญ่นะแต่ขึ้นมาหลังคาขึ้นไปเองขึ้นไปติดโอ้ถ้าขยันธงชาติธงธรรมศาสตร์ก็วาดไปหินไปเลยก็ยังดียังมีขึ้นแต่ที่อื่นไม่มีนะโยมพอมาดูเลยทางน้องไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่บิณฑบาตสังเกตคงไม่ยอมชักเป็นอะไรกันไม่รู้ ต้อง จะมี ต้อง อะไรในในเนาะ ดาวเพราะว่า ไอ้สภานั่นแหละ เพื่อนจะถือขึ้น คือมาทั้งเหมือนกันนะ เข้าโบสถ์กันมาก นี่ปืนไกลเลย2 วาฝ่านะขึ้นหลังคาที่ไม่ติดเองอ่ะมาใหม่ๆนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตอนมีใครกินที่แล้วชักสปาคางเข้ามา2 กิโลฝ่านะสปาคางมาวัดกันนะอยู่ข้างเขามันก็แปลกจะเสร็จแล้วมั้งประเทศไทยอ่ะ อาจารย์สมัครไปไหนเงียบเลยหลับเหรอ จ้ายังอยู่ ดับปิ้นนี่มันหมายความว่ายังไงเหรอ ก็ฟังอยู่ ดับปิ้น ฟังหลวงตา หมายความว่ายังไง เงียบ หลับนะไม่ให้ดับนะหลับหรือดับไม่รู้อาจารย์ปุยวัฒนริคมท่านพูดในวิวอะดับปิ้นนี่มันหมายถึงอะไร รับปิ้งแสดงว่าจำวัดเหรอ แล้วก็หลับนะหลับเป็นอีกหรือเปล่า นั่งสมาธิก็ดับปิ้ง ตอนนี้ก็หาบ่อยๆ อาจารย์พูดในวิวอะแต่ว่าดับปิ้นหรือหลับปิ้นเนี่ยไม่แน่ใจมีปิ้นด้วยอ่ะน่าจะหลับเนาะหลับสนิทหรือไง ครับรับสนิทนะ หลับสนิทน่าจะใช่เนาะฟังไม่ค่อยจะรู้ไงแต่ก็พยายามศึกษา ฟังอยู่ ครับ ครับหลวงพ่อ ครับ ต่อ ก็จิต ชาตินักเรียนจะร้องเพลงชาติได้ยังไงมันแต่ละที่ไม่ได้ปักนะ มีเหรอต้องมีก็ลงละ แต่ก่อนนั้น เรียนต้องมี รณรงค์ช่วยกันนะเนาะ ครับ6 โมงนี่จักลงแล้วเหรอเนาะ จ้ะเรียน 6 โมงก็โลกของชาติแล้วลงแล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเนาะชาติพระศาสนาเนาะ แยกจากกันไปได้รวมกันเป็นเนี่ยจ้ะ ครับ ทั้ง3 สถาบันนั่นนะ มาเพื่อนมาในการเมืองแล้วเหรอเนาะ จ้ะแล้วเส้นแล้วเสียให้รับ เราเจ้า ค่ะ โอ้วันนี้ไปฟังเทศน์ฝนตกมันค่ำเนาะมืดตื่นเนาะ ครับ แน่นอนชื่นแสงก็ไปถ่ายทอดนานทินไปถ่ายทอดศรัทธาชาวบ้านไปรถ6 ล้อมหาลัยเนาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศรัทธาก็ห่อข้าวประตูเนาะมีไส้อัวมีฟักมน ถ้าจะสมัครเข้าไปตัวเองก็จะ เขาตอนแรกจะห่อไปแต่ฉันหมดพอดีก็เลยสาราชาวบ้านเอาน้ำพริกตาแดงพ่องเอามาฟักพ่อง เห็นเป็นเส้นๆนะไม่รู้เรียกอะไร เป็นของ เช่นมีล่ะ อื เป็น ม ดีจ้ะ เส้นใหญ่นะครับ ขี่ไปก็วิ่งไป เส้นดี เส้นเท่าสายไฟนี่มั้ง โอ้อันนั้นก็ได้นะมักกะโรนีค่ะ เส้นเหลืองๆนะครับ แมกกะโรนีค่ะ อ่า
ก็ซิมไปเส้นหนึ่งมันไม่เคยกินเนาะแล้วก็ยื่นให้ศรัทธาต่อ ก็บอกเนนศรัทธาก็ฉันให้อิ่มเนาะเดี๋ยวมื้อแลงหิวแล้วก็มีจีนแห้งเนาะ ครับ เป็นชิ้นอะไรอย่างชิ้น ชิ้นหมูแดงอ่ะ แผ่นบาง เพิ่นเฮา ครับ ว่า หมูแดง เนื้อแดดเดียว ๆเป็นแดงๆนะไม่ใช่เนื้อหมาไม่ใช่เนื้อหมาวัดน้ำใจนะบางคนว่าเป็น เดี๋ยวก็ทอดค่ะ บางคนเห็นบอกผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเนื้อ เส้นมีอ่ะเส้นมากอ่ะ มันเป็นแผ่น อ๋อ แล้วก็เอามีแกงหน่อไม้เนาะถ้าก่อนที่บ้านแปะก็นึกว่าวัดเขาเตรียมถวายนะครับ อ๋อแล้วผู้คนใส่ห่อตองแล้วเนาะ ครั้งนี้ก็เลยห่อไปเลย ไม่ได้ห่อไปห่ออันนี้ครับวัด สตาร์ห่อเนี่ยห่อเป็นเส้นเหลืองๆนะ อ๋อ เป็นหมี่ค่ะ เส้นใหญ่นะเส้นเท่าสายไฟนะเดี๋ยวก็ถามป้าทาเนาะ ไฟขนาดไหน แล้วก็สายไฟที่บ้านเราอะสายชาร์จแบตอะ เส้นเหลืองสีเหลืองเนาะ เส้นสีเหลืองๆนะ ภาพมันก็บรรยายแล้วก็มันก็เหมาะกันข้าวเป็นมาม่าอย่างนั้นน่ะค่ะ ใหญ่ๆก็ ข้อมูลของไทยใหญ่มากกว่าเหมือนก่อน ไม่ เส้น นะ เส้นอ่ะ มันงอไปงอมาน่ะมันนอนเรียงกันแล้วก็งอไปงอมาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ไหนใกล้พรเนาะ แล้วก็มีไส้อั่วแล้วก็มีฟักทองแล้วก็มีน้ำพริกตาแดงแล้วก็มีอย่างเนื้อแดงๆเป็นแผ่น จามสมัครต้องหูจัก กินทอดเนาะ กาแฟ กินทอดค่ะกินทอดมันกู้หรอในพี่แดง มันมีของไทยใหญ่นะเป็นอย่างกระหูไปลงทานนะมีฟักทองมีกล้วยนึ่งมีนี่ว่ะโอ้อย่างแล้วมีแบบไข่ต้มพุ่นละ ครับ เนี่ยของไทยใหญ่ว่ะโอ้ มักกะโรนีของเจเนาะมักกะโรนีของเจเนาะ ไม่ใช่อย่างกระหู เจ้าก็ตู้ลุงตะวันเทศแทนตู้ลุงนุ่มนะ ที่วัดอ่ะ เทศแทนเสร็จก็บอก อยู่วัดอะเนาะ เจ้าเมื่อเจ้า ตุหนูไปพุ่นละไปดอรอเนาะ เห็นว่าตู้ตะวันว่าจะไปนะแต่ว่าเที่ยววัดก็ตัดหญ้ารอบวัดก็ตะวันก็ตัดแล้วก็ช่วยกันอุ้มหม้อไฟ จากห้องส่งห้องห้องถ่ายทอดอะ ครับ ห้องเครื่องใหญ่เนาะ ครับ หนักแท้นะว่าเนาะจะเอาไปธรรมสถานวะ โอ้ เจ้าวาดบอกงั้นนะ ลงรูปมันเนาะ เน้นแดงเน้นนัดหลวงพ่อโย หามลงไปเนาะ เด็กวัดหามมาได้เนี่ย เอามาไว้ตรงลานหอไฟเห็นอ่ะ ครับ มันหนักก็เลยเอาผ้ายางคลุมไว้แล้ว เน้นเมืองหานเน้นแสงเน้นออฟนานด้ากับช่างจอม นั่นด้านนี้เป็นนันสถาวัตรหินเนาะ เป็นกรรมการวัดไฟเห็นอ่ะตัวนี้ทาง
รัฐบาลทางมหาเถรก็ให้เตรียมเนาะเตรียมได้รับรายจ่ายวัดเนาะ ครับ สำนักสำนักพุทธชาติสำนักพุทธจังหวัดก็ให้เตรียมเนาะ ครับงบราย เตรียม รายรับ จ่าย เนาะ เตรียมรายรับรายจ่ายรายงานนะครับทุกวัดทั่วประเทศเนาะ ค่ะ ก็เตรียมไว้ได้แล้วเนาะเตรียมไว้ป้องกัน เพื่อ ทางการมาเยี่ยมมาแอลอะเนาะ ครับ มาแอลมาเยี่ยม มากวดเนาะเตรียมไว้นะเนาะทางคณะสงฆ์ก็แจ้งทางสำนักพุทธก็แจ้งมากันเนาะ ทุกวัดอะต้องทำรายรับรายจ่ายให้มันดี จ่ายเงินจากไหนมาจ่ายที่ไหน แต่ ต้องมีบินต้องมีนี่เนาะ นายอย่างอ้อปะ วันนี้ปิกบ้าน5 ทุ่มเนาะปิกวัด5 ทุ่มเนาะ มันเลย5 ทุ่มมาแล้ว เอ้า เน้นรักมันปี5 ทุ่ม ในการนี้มันอยู่2 ทุ่มอยู่อะอย่างอ้อบาฮอย เป็นจะได้มาฮอยวะ น้ำใจอะ มันเป็นจะได้ ทำไมก็ไม่ได้มาราที่นก มาคินก แต่ อะอย่างอ้อมะเขือฝอย มะเขือพลอย มะเขือ กรอบ มะเขือเปาะมันเป็นจะได้ มะเขือเจ้าพระยานะกับ มันหน่วย กรอบ มน เนี่ย มะพร้าวโลนมันหน่วย เนี่ยเอากลับล่ะ มนหรือว่ามัน มน มันก็มีมันวงลีก็มี หมอกทาง โมนก็มี ก็มี นะ มะเขือเกล็ดกำก็มี อะอย่างอ้อบะแตง อืม บะ แต แต ง ง กวา แตงกวา จ้ะ ที่เอามาทำกับน้ำกะทิ แต น่ะ ง อืม มะแตงแก่นน้อยๆก็มี มีก็ มีก่อนแถวบ้านเราดูว่าปลูกกันอ มะ ยู่เนาะ แตงแก่นใหญ่มีที่เข้าใจมะแตงยัดไส้อะ ยมอ่ะ กับ อย่างอ้อยม อืม ยม ไอ้ยางยม อย่างอ้อยม ยมกับยมนะจ๊ะ อืม กับยมส้มนะจ๊ะ ยมนะยม นี่จับนี่ ยมอ่ะรู้จักยมอ่ะ อืม ยม ยมอ่ะไม่ใช่เคยไม่ใช่โยมนะมันยมอ่ะ โยมแม่พรโยมหนุ่ยนี่ก็ ใช่ ไม่ใช่โยม ไม่ มันยม อ่า มันยม มันโยมมันไม่ใช่โยมนะมันยม ยม ส้มตำมันยวมเลยอ่ะ ได้ทีเดียวก่อน ส้มตำมันจืดส้มตำมันยวมเลยอ่ะ กระดาษมันเปียกกระดาษมันเปียกมันชื้นมันยมอ่า คล้ายๆกับปลาทอดปลาท่องโกแล้วมันกรอบเด็ดๆเอาไว้มัน อย่ามันยมมันเริ่มบอกกรอบ อ่า โยมครับเนี่ย
เข้านึ่งเข้ามานอนควายมามันโยมอะไรอ่ะเนาะ อ๋อนั่นมันใจละ ฮะ ก็ความหมายละนั่นกลายเป็นเย็นไปละวายมามันเย็นไปเหียอ่ะ นี่กล้วยทอดเหรอกล้วยทอดซื้อมามันตอนบ่ายมันโยมเนี่ยเนาะ มันจะกรอบ หมูกรอบมันเนาะข้าวแตนข้าวเกรียบเนาะ เขาเกียบนี่ เวลามันโยมมันก็บอกกรอบนะ มาลำแล้วเนาะ เดี๋ยวมันกรอบ เหนียวแล้วเนาะ เดี๋ยว จีนทอดเจ้าเนี่ยโอ้งมกรอบจะดีอ่ะแรงมาโยมมาเนี่ยตึ๊ดต้องจะได้ละ นี่เขาผิดเจน่ะผิดเจ โอ้มาดึกแล้ว กินนั่น มันยม ครับ จากนั้นนึกกะอันนี้ที่เห็นก็ที่มันยมไม่เหรอ ไอ้ยังโยมอ่ะ มันนะครับ ไอ้ยังก้อยนึก ทานจุดสักหน่อยนะครับ เรื่องมันโยมเนอะ โบราณว่าไอ้บัวห่อจังกลางนาซ่อนหอยเส้นผมบังโดยที่ไหนจักกุ้มสักเอาวัดหาที่ไหนมาหุ้มห่อควันไฟจุดต้อมสองกำไปบัวห่อจังกลางนาซ่อนหอยเส้นผมบังโดยที่ไหนจักกุ้มถ้าเอาวัดหาไหนมาหุ้มห่อควันไฟจุดอ้อมจงค ควันไฟมันกุ้มดอย ออกควันไฟต้อนไว้ ำซัดเอาวัดหาที่เนมหุ้มมาหุ้มออกควันไฟจุด นึ่งข้าวเป่าไฟใส่บาตรควันจุ้ง ใช่ ออกควันไฟอย่างวะ ๆใบบัว ออก ปกไม่ปิด ไฟ ไอ้บัวห่อจังกลางนาซ่อนหอยเส้นผมบังโดยที่ไหนจะกุ้มจะเอาวัดหาที่ไหนมาหุ้มห่อควันไฟจุด ออกควัน ควันไฟมาห่อหุ้ม เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ออกควันไฟ ต้อมส่งกำทัก ควันไฟที่ไหนมาห่อหุ้ม ห่อควันไฟ ไฟออก ควันไฟ ออกควันไฟมันหอมไปได้อยู่แล้วอ่ะ มาหุ้ม อ่า ปกหุ้มควันไฟปกหุ้มปกห่ม ไม่ได้ ทักเอาวัดขาที่ไหนมาหุ้มห่อควันไฟ ไฟ จุด ออกค ควันไฟที่ไหนจะงู ไม่ใช่ยัย
ก็ส่งกันทุกวันเนาะ ออกควันไฟจากกุ้ม ใช่ วันไฟ ควันไฟ รักเอาวัดถาดที่ในหมูออกควันไฟจุดพร้อมส่งกัน ไข่หมูก็เอา มืดตึกมืด ไฟ ตื้ ไข่ อ หมู เอาไว้ ใช่ เอาไว้ก่อน ควันไฟมืดตึกมืดตื้อ ว่าใช่ โอ้ยยอม เหม็นสาบควัน เล่าแล้วเนาะ ยอม ครับ รักเอาวัดถาดที่ในหมูออกควันไฟนั้นไว้นอนหนูกับหมูแหวน โอ้ ออกมาใช้ความลับบ่มีในโลก จักเอาวัดถาที่แหนมหุ้มออกควันไฟนั้นไว้พอตึงมาได้ความรัก น้อง มีในโลก เดี๋ยว โอ้ได้โลกราบถึงได้โลก ครับดึงห่อบอกปุ้ม ต้องถูกกรรมเดียวกรรมสุดท้ายม หูกันสองคนหูกันนะไปหูไปฟังนะย่ำไว้เลย ตะกี้เนี่ยได้ยินเนนเพิ่นสอนการสมัครเรื่องเป็นวันล้างหน้าเอามีเหี่ยวอย่างลูกจากที่นอนไปมานอน1 นาที เอาให้เต่าอย่างสปาสเปดมันไม่ยากเลยที่ว่าเขาเนี่ยตื่น เกิดวัน เพิ่ง เสา เช้า ร์ มาก็เอาด้านกะ ก่อนออกจากบ้าน ไม่ใช่อันนี้เนี่ยก็คือเฮาก็ท่องอันนั้นกะคาถาเนื้อพวกคุณ9อ่ะเอามาล้างหน้าตอนเช้าตึงวัน อืม ไปไหน สู้โลกผู้สัตว์ผู้พานนะครับ แม่น หลังหน้าอีก อันน่ากะเอาล้างหน้าไม่เจ้าอ่ะ อืม ต้องไปเย็นนั่นน่ะมือโซกี่เป่าทาหน้าทาอย่าง อ้าวตี 1แล้วเนาะ เนี่ยก็ทำไมเคยสอนจากสวักนี่ที่ไปนอนเตนเนนเนี่ยนี่แสง รู้คำโบราณมาเลยไปรู้คำโบราณคนเฒ่าคนแก่ อีกกันนะครับ ครับผม ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับนึก ครับขอบคุณครับ ครับคุณตัวบ้าน ไม่ได้นี่ก่อนเอิ้นมาก็แล้วกันเนิน ครับบอกเขาไปก่อนเดินเนอบอกมาบ้านผมเดินเนอครับ วันไหนเอิ้นมาตัวนี้ ถ้าได้เปิ้นว่างก็ขอเปิ้นมาบ้านผมก อ๋อเปิ้นว่างอยู่แล้วแหละแต่เช้าเปิ้นก็บอก ไอ้นึกมันไม่ได้บอกว่าวันใดบักกล้าเข้าไปอ่ะ ำบอกให้เปิ้นมาเตอะมาไม่ได้ก็ได้ อ๋อเจ้า ครับ ได้น้องเจ้า ผมเตรียมพร้อมตลอดลูก Ờ, Tangไว้ตลอด chào ครับ chào ขอบคุณนักๆเนี่ยเจ้า เข้าภาษาเราเนาะเข้าภาษาแล้วเนาะ วันเดียวนี่ก็ฝนตกอยู่นะบ้านผม เอ นี่ อ ฝน เอา ตก โต๊ะนี่ก็โต๊ะเหมือนกันนั่นแหละเวียงเนี่ย โอกาสบ้านน้องก็โต ครับ
มันถึงฤดูฝนแล้วเนาะมาถามว่าฤดูฝน ครับ ฤดูว่าสารเนาะเอามาจ้างว่า ครับ ปีศาจรสัน ว่าสารหน้าฝนหิมหันหน้าหนาว เจ้า เอาตีหนึ่งแล้วเนาะเอาละ ยินมาลำหรอ ตื่นมาตีหนึ่งแล้ว หืม หน้าฝนหน้าหนาวหน้าฮ้อนเนาะ หน้าฮอนนี่อันจะก็เปิ้นว่าอันจะก็ เหมันกะ มันนี่หน้าหนาว หน้าหนาวเนาะ ทิม ถ้า หัน สาร จ้ะ นี่หน้าประเดี๋ยวเนื้อหน้าฝน ครับ ของมันหน้าทิมหัน กิมหันเนาะ อืม หน้าฮอนเนาะ ครับ หน้าคิมหันเนาะ ครับ เจ้า ครับขึ้นว่าผู เจ้าตรวจงานเลยเนาะ โบราณเนาะครับ แล้ววันนี้เจ้าทีมงานทำให้เคยเพื่อนของเราก็ต้องลาคุณผู้ฟัง ไปเพียงได้อีกก่อนขอบคุณพระอาจารย์พระครูสมวิศวัตวรศิโสผู้อำนวยการสถานีที่เมตตาเวลาให้รายการธรรมะไฟเสียดของเราเจ้าขอบคุณพระอาจารย์สมัครเจ้าขอบคุณพี่พรเจ้าขอบคุณไอ้หนุ่ยเจ้า ครับผม แล้วเราจะมาพบปะกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้อาจารย์พิสมัยตัวเรียรอนสวัสดีเจ้า ครับขอบคุณครับรับดีฝันดีครับผม นิทังนะพหุลีกะเลยยะชาคาลิยังพระเสยยะ อาตาปีตันทีมายังหัดสังขิทะทังเมทุนังวิปัชเช ปัดเหสะวิภูสัง ผู้มีความเพียรไม่พึงนอนมาก พึงเสพธรรมเครื่องตื่น พึงละความเกียจคร้านมายาความร่าเริงการเล่นและเมถุนพร้อมทั้งเครื่องประดับเสีย พุทธกะคุรกนิกาย25/515 พุทธกะมหา29/457 460 ค่ำคืนนี้ก็ไว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาหลับเป็นสุข ตื่นมาเป็นสุข ขอการนมัสการและเจริญพร สาธุสาธุครับ
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
เ
วัสดีโย
ำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์